ก็จะมาทำอะไรครับ ไม่ใช่ครับ ไฟบ้านผมดับครับ ทำไมถึงดับครับ วันนี้ฝนตกใช่ไหมครับ ใช่ครับ วันนี้ผมไม่ได้ปิดไฟไปเล่นๆนะว่าดับของจริงเลยครับ ถ้าเราไปตกอยู่ในสถานการณ์แบบไฟดับเราจะช่วยเหลือตัวเองยังไงใช่ไหมออกซ่ามีอุปกรณ์อะไรเตรียมบ้างครับ มีไฟฉายครับ ไฟฉายแค่อันใหญ่กับอันเล็ก ในโชว์ไฟฉายหน่อยครับ นี่เขื่อนเล็กอันใหญ่ อันนี้เขาชาร์จแบตหรืออะไรครับ อันนี้ใส่ถาดครับอันนี้ ไหนลองเอาใส่หัวสิครับ อันนี้มันใส่หัวได้อันนี้ใส่หัวไม่ได้ อืมอ๋ออย่างนี้นี่เอง ตอนกลางคืนก็ไปหาอะไรครับหาปูหาป ใน ลา สองสิครับว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้างไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย ฝนตกนะครับ ฝนตกมาก ก็ ไฟใต้หนู เรามานอนกับพื้น เพราะว่าพื้นกระเบื้องมันเย็นใช่ไหมครับ สมุดมา เพราะว่าร้อนใช่ไหมครับ ใช่ครับ มันไม่ดีนะดีขอเอง โอเค ก็เสื้อกล้าม เสื้อบางๆใช่ไหมครับ เที่ยวบาง โอเค ก็มี เช่นแบบว่าไฟสายนี่แหละ ไฟฉายหรือ ครับ แล้วก็หรือเป็นแบบว่าเทียม ครับ แล้วก็ไม้ขีดนะครับ แล้วก็เอาไม้ขีดกับไม้เทียนเนี่ยมาจุดกันแล้วมันก็เป็นไฟแล้วเราก็เอาแบบนี้แล้วก็ตั้งครับ อืม ก็เคยทำมา เอาซ่าไปส่องให้ตากินข้าวครับ ไฟดับนะครับ ไฟดับ น้องๆใครไฟดับนะครับ ก็ถ้าร้อนก็เปิดหน้าต่างได้ ก็หาอะไรมาจุดนะครับ เป็นเทียนหรือ ตรงขีด แนวขีดครับ ไฟแช็ก ไฟแช็กครับ ไหนแล้วก็อะไรอีก ก็ ครับ สามารถมาเป็นไฟ ไหนดูซิไอเนี่ยอะไรครับเขาเรียกว่าหม้ออะไรเนี่ยหม้อแบต ร้อนไหมครับ ดูเหงื่อไหนดูเหงื่อดูเหงื่อออกซ่าสิหันมาโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดซับสไครต์แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยนะครับบ๊ายบาย